เร็วอะไรเดี๋ยวคุณเร็วมึงมาห้องไฟด่วนห้องไฟด่วนทำไมครับแป๊บนึงไฟไหม้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไม่เคยเพราะว่าตกคนขับมันเก่งมันจะพูดว่างั้นมั้งกูเดาอยู่ไม่สัตว์กูขับเก่งขนาดกูไม่สามารถเร็วกว่าแฮมเบอร์เฮดได้หรอกเหี้ย เรือมันก็สปีดได้แค่นี้เปล่าวะมันเร็วอยู่นะจริงๆเร็วกว่ามอนบางตัวอยู่แต่ว่าเร็วกว่ามอนส่วนใหญ่ดีกว่าไอ้แค่ อืม แต่เจอตัวใหญ่ๆนี่ก็วันอยู่นะ อืมแต่ว่าเรือเราเป็นหนึ่งในเรือที่หล่อที่สุดในเกียร์สองแล้วอะ ใช่ไหมล่ะมึงก็ดูดีไซน์ทางออกหน่อยสันไม่ได้อยู่ข้างบนไอ้เหี้ยแม่งอยู่ด้านข้างไงกูก็ทางออกเรามีแค่ทางเดียวแล้วเราลงออกจากทางด้านล่างไม่ได้ซึ่งกูไม่รู้เหมือนกันว่านั่นเป็นข้อดีหรือเปล่านั่นแหละ คิดในแง่ดีคือพวกคันมันมาแค่ทางเดียว ก็จริงเหมือนบอกว่าสัตว์มันบอกว่ามันมีสมองว่ามันรู้ว่ามึงจะออกมาตรงไหนกูดักแม่งตรงนั้นเลยจะถึงตอนนี้กูยังสงสัยว่าบอทแม่งเอาชุดกูไปไว้ไหนไอ้เหี้ยไม่เราไปเก็บแบบปกติต้องกด มันมีสักกล่องหนึ่งอะหาแล้ว กดชิปแล้วก็เมาส์กลางไว้ กดชิปเมาส์กลางแล้วก็กดไอ้ที่มันเป็นรูปมืออะห้ามแตะนั่นแหละกดชิปเมาส์กลางเป็นรูปมือโอเคแต่กูหาชุดไม่เจอจริงๆไอ้ยี่แม่งหายจริงไอ้สัสมันจะขึ้นเป็นไอ้รูปมือไว้ที่ชุดอะมือแล้วมันจะมีสัญญาณข้ามอะเอ็กซ์โมเดลมันพอคอมแบทช็อตกัน ไอ้เหี้ยคือตรงตู้ตรงนี้แม่งก็ไม่มีนะเว้ยหรือว่าอันนี้วะอันนี้เปล่าวะไม่รู้ไอ้เหี้ยชุดอันนี้ก็ไม่ใช่นะจบแต่ช่างมันเดี๋ยวกูใส่ไปก่อนนะใส่ไปก่อนนะโชคป่าของมึงคืออะไรมึงจะบอกอะไรกูกูจะทำอิเลดิเอเตอร์เรียวกันเชลรุ่นอัปเกรดของกระสุนนิวเคลียร์คือเรายังไปได้มากกว่านี้อยู่แล้วเนี่ยว้าวมันมีแล้วมันระเบิดแรงกว่าเดิมไหมมันระเบิดแรงกว่าเดิมกูไม่รู้โอเคแสดงว่าตอนใช้ต้องระวังมากขึ้นกูไม่รู้เหมือนกันเจ็ดคุณพร้อมแล้วเนาะกูบอกไม่พร้อมได้ด้วยเหรอกูบอกไม่พร้อมมึงก็บอกให้กูพร้อมอยู่ดีไอ้เหี้ยนี่โอเคออกจากสถานีแล้วนิวเคลียร์น่าจะกำลังคราฟอยู่ครับโอเคเดินเสร็จทางแล้วก็ให้เดลไปเอามาแล้วคุณศัตรูของแอมเมอร์เฮดทีสมึงเดียวกับนักยูดอ่ะแต่กูเอาเรือลงให้มุมเดียวกับอะไรนะเดี๋ยวจริงนะจิวจริงคุณศัตรูอยู่ด้านล่างแล้วเดี๋ยวโอ้ยสูงไอ้ยี่อยู่ไหนไว้สัตว์โอ้ยเปิดมามึงเอากูเลยเหรอโอ้ด้านบนไอ้สัตว์ด้านบนแล้วก็คงจะอยู่ด้านบนแหละมันคงอยู่ด้านล่างเราไม่ได้แล้วแหละเร็วมันอยู่มันติดพื้นทะเลแล้วนะกูลืมไปตายหมดแล้วชิวมีตัวนึงใกล้แล้วใกล้ตายแล้วมันหนีไปแล้วอีกติวเราอยากรอดไปโอเคอยู่ก็กูไม่ได้ให้มันอะไรเลยกับมันใส่ชุดอยู่ตลอดที่เกียร์ก็มีทางมึงเก็บของตัวที่เหลือยังกูเก็บหมดเลยแต่กูซ่อมเรือกูซ่อมตรงนี้ก่อนไอ้เหี้ยลูกเรือเราตายไปป่าแต่ว่าทีมหลักคอมโบทีมหลักกูยังอยู่เพราะฉะนั้นกูไม่แข่งตราบใดที่อินดักติวกับช่างเราปกติไม่ตายช่างคนเราไม่ตายกูว่าไม่มีปัญหาไม่เป็นไรเว้ยมึงมีแอซิดแทนอยู่เพื่อนเพราะมันมีแอซิแทนไงมาเลยเหลือเท่านี้มันยังพอไหวอยู่
แล้วเตาปฏิกรณ์มันใช้อะไรซ่อมครับ แค่พวก ไอ้พวก เอาง่ายๆนะถือทั้งไขควงทั้งไอ้ประแจไว้ทั้งคู่อ่ะถือคู่กันไปเลยแล้วก็เดินซ่อมเอาเลย โอเคซ่อมอยู่ครับซ่อมอยู่ครับโซน่ากลับมาละเรียบร้อย ปิดด้วยปิดเป็นพาสซีฟโซน่า แป๊บนึงเดี๋ยวซ่อมมานิดเดียวไม่ใช่เข้า repair ไม่ใช่เด็อันนี้อะไรวะไม่ใช่ engineering คุณต้องใส่เอา ระ ดู บบ รถตำแหน่ง แล้วทำไมไฟดับ ที่จ่ายไฟขั้นทั้งหมดของเรามันจริงอยู่คุณซ่อมไม่อยู่คุณซ่อมไม่อยู่ โอเค เร็วอะไร คุณเร็วมึงมาห้องไฟด่วนห้องไฟด่วน ทำไมครับแป๊บนึง ไฟไหม้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ อ้าวไอ้สัตว์ทำไงให้กูทำไง มึงมานี่มึงมาช่วยกู กูไม่ได้เยี่ยมน้ำแม่งยังเต็มอยู่เลยเดี๋ยวอ๋อ เปิดประตูห้อง สายด้วยนะ ตามหลังน้ำตอนนี้น่าจะควรเริ่มลด ลดแล้วเพราะว่าปั๊มน้ำเราไม่ได้เป็นไรหรอก ที่ต้องสั่งท่านบอกนะครับก่อนที่เรือคุณจะได้เป็นเร็ว อะไร พวกคุณมีปัญหาเหี้ย ปัญหาอะไรวะ ไอ้ที่นี่จริงมาสั่งรอบเลย เป็นเที่ยอะไรเนี่ย มึงจ้องไว้นะเดี๋ยวจ้องไว้นะเดี๋ยวกูไปดูฝั่ง แป๊บ อะไรโชคเกิดอะไรขึ้น ไอ้ตรงแผงตรงนี้แม่งพังไม่รู้เป็นเที่ยอะไร คุณฝั่งวันไงอ่ะเดี๋ยวกูปิดไฟก่อน ปิด อ๋อไม่ไฟเรามานานเกินไฟเรามาทำหน้าที่หนักอยู่ หรือตรงนี้มันยังทำไม่เสร็จหรือเปล่าโอ้ยไอสัตว์ เสร็จแล้วเหลือไอ้เหี้ยคุณซ่อมแทนลูกตัว แป๊บนึง แม่งเปิดมากูซ่อมเรือเลยไอ้เหี้ย ไม่มีอุปกรณ์เหมือนแค่แต่ชิ้นเดียว ลูกพี่ครับ เรามีสกรูไดเวอร์อยู่ตรงห้องซ่อมอยู่ในกล่องซ่อมอยู่กล่องที่เอาไว้เก็บพวกฟิวหลอด โอเคโอ้ยถอดชุดก่อนเหี้ย ดูสตาร์ทอัพเลย โอ้โหแล้วไฟฝั่งนี้แม่งก็พังไอ้คุยไปหน่อยแม่งไม่ตามเลยนะเหี้ย ยิงทิ้งเลย ยิงเลยก็เลยโอเคคุณมาแล้ว ตายครับ กูยัง กันเสียสิ กูเห็นเรดาร์บอก แต่ว่ากูไม่เห็นในโซน่ากูเห็นแล้วตัวหนึ่งมาแล้วคุณมาแล้ว2 นาฬิกา 2 นาฬิกาโอ้แย่ คุณเรียก แรงกว่าที่คิดว่ะ แรงกว่าที่คิดว่ะแล้วกูควรดีใจไหมไอ้เหี้ยเรือแม่งแหก ไม่ดีใจเลย ไอ้เหี้ยนี่ อ๋อ ไอ้เหี้ย ไม่ดี โอ้ย ใจสุดๆตรงไฟเราหมดเลยอ่ะแบบเลี้ยวชิดหมดอ่ะ เรายิง มัน เดี๋ยวแป๊บนึงปืนมันพังโอ้ย โอเคเดี๋ยวกูไปจัดการพวกตัวด้านนอกก่อนแล้วนะ โอเค ก่อนที่คนในเรือเราจะโดน ฝากด้วยเพื่อน ก่อนที่คนในเรือเราจะโดนสไนป์ยิงตายกันหมดก่อนไอ้เหี้ย โอ้ยไฟแม่งดูดกุยแล้วไอ้เหี้ย กูอยู่นอกเรือนะ ไอ้เหี้ยแล้วใครไม่งเปิดเหี้ยอะไรเนี่ย โทษทีนะ เปิดฟ้องไอ้เหี้ยฟังดิ น่ามันก็ต้องมีดนตรีในหัวใจนิดนึง มี การ ฟัง ออกมายืนไล่ฟาดใครสักคนหนึ่งอยู่นอกเรือนี่ก็ มันต้อง มัน มี ก็ อะไร ต้องมีอะไรนิดหน่อยแล้ว เออ ไอตัวพวกเคียนี่น่ารำคาญชิบหายเลยแม่งสไนป์คนในเรือเราขาหักกันหมดเลย โอ้ย น้ำเราเต็มเรือ ไอ้ไฟมันร้อนเลยสัตว์แม่งดูดกูเกือบตายไอ้เหี้ย แม่งแรงกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะยิงในระยะที่แบบถ้าเมื่อกี้นิวเคลียร์ปกติมันจะไม่โดนเรือเราเลย อืมแล้วอันนี้นิวเคลียร์อะไรวะ นิวเคลียร์พิเศษใหญ่ เดียวกันเชล โอ้ยเหี้ยก็ว่า แม่งยิงทีปุ๊บแม่งหน้าจอกูขาวเลย
อะไรก็ได้อย่าหายครึ่งลำบอยเฮียกูขอร้อง ก็เกือบอยู่นะไอ้ที่เห็น เกือบ รอยแตกๆบนเรือก็โดนจากมันล้วนๆเลยนะเนี่ย อืมแล้วมีตรงไหนอีกไหมกูจะซ่อมเนี่ย ตรงห้องอัม เค เม รื่ รี่ องทั้งห้องจริงอยู่ ห้องเครื่องกับห้องอัมเมรี่จริงอยู่ โอเค ไปซ่อมเลยก็ได้ ผมไม่เหี้ยแต่น้ำแม่งเต็มเลยว่ะเหี้ย โอ้ ตัวขี้อะไรเนี่ยหรือซากศพเหรอ โอเคอีก400 ไอ้เหี้ยซากศพแม่งดิ้นได้ด้วย ตัวหน้า ตรงนี้ จริงกูไม่สามารถดูข้อมูลภายในเรือได้เลยเรือเราเป็นรอยอยู่ทั้งรอยทั้งเรือตอนนี้อีก410เมตรเราจะถึงไอ้ฟีนิกซ์เฟลังไมนิ่งฟันซิลิตี้ ซ่อมละในห้องเครื่องยนต์ซ่อมละ ปั๊มน้ำมีรูรั่วห้องซูเปอร์คาปาซิเตอร์มีรูรั่วห้องคลังแสงมีรูรั่ว แดมโบร เรามีรั่ว เยอะจังไว้สัตว์ เรารั่วแม่งรั่วที่ไหนเกมันปัก คือมันโดนแรงระเบิดอะเอาง่ายๆมันก็ไล่ซ่อมในแอสซิแทน เมตรเราจะถึง หน้าที่กูอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนี้ ถ้ามีช่างคนเราช่วยซ่อมอยู่อ๋อแล้วบอดแม่งปิดประตูอัดหน้ากูอ๋อไอ้เฮียกูตกแม่งนี่ไอ้สัตว์ เดี๋ยวลากอันนี่ไปทิ้งให้ ค ก่อน น ใน นะ สัตว์คอยกันนี่เฮีย ไอ้เฮียหลังคาไม่กันรัวเนี่ยวะ ตาราง ด้านล่างกูไม่เห็นเหี้ยเลยเนี่ย ทำไม เห็นแล้ว สั่นไว้สัตว์ เพราะว่าไอ้ช่วงมันพยายามถอดเรืออยู่นี่มันมีฝูงสัตว์กินเนื้อจะแดกเรือเราอยู่จากด้านล่างอะนะ ตัวอะไรอ่ะคุณเอดิสันชาร์เลอร์ แล้ว ช่าง ทำไม ไฟ น้ำไม่เข้าเรือเนี่ยไอ้เฮียปั๊มน้ำพังเหรอ อ๋อเรามาเรือที่แง่เราเรือเราแล้วคือ เดี๋ยว แม่งเกิดมาเรือทิ้งเรือเราทิ้งแล้ว เฮีย โอเคไปเอ็นลาวไหม ตายสัตว์อ้าวไอ้เฮียกูโดนแรงดันตายคุย ไม่เป็นไรเอ็นลาวยังไงก็ เกิดมา ไอ้เฮียมากูตายเลย เกิดมาตาย โอเคไปแยกย้ายนอน ครับพูดแล้วก็กูว่ากูจะซื้อเรือไต้ฝุ่น2นะครับกูบอกไว้ก่อนเพราะว่าที่ที่เราจะไปมันเป็นเรือจู่โจมอะแต่ว่าวินเทอร์ฮาวเลอร์เราเป็นเรือสเกล ฮะ แม้ว่าจะเป็นหนึ่งในเรือที่ดีไซน์ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาก็ตาม แต่ว่าไต้ฝุ่น2มีปืนใหญ่มากๆถึง3 กระบอก โอเคครับ โอเคเอาตามนั้นครับ ตามนั้น ตามนั้นครับกัปตัน ผมไม่เถียงอยู่แล้ว นี่ได้คือบุคคลที่กำลังพูดถึงเงินเดือนนะเขาโดนหักเงินเดือนแล้วกูกดออกเกมปุ๊บเกมกูแครช เรียบร้อยเว้ย อะไรวะโอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบใจขอบพระไทย thank you ที่รับชมเลยนะครับผมมาสำหรับวันนี้สบายครับผมบ๊ายบาย ไอ้ที่โมเดลเรือออก